วันที่ 5 ธันวาคม 1945 เวลา 14:10 นาที เครื่องบินทิ้งระเบิด เอเวนเจอร์ 5 ลำของกองทัพเรือสหรัฐ ทะยานขึ้นจากฐานทัพ ฟอร์ตลอเดเดน รัฐฟลอริดา ในภารกิจฝึกบินตามปกติ ที่นักบินทุกคนเคยทำมาเป็นร้อยครั้ง อากาศวันนั้นแจ่มใส ทะเลเงียบสงบไร้คลื่นลม ลูกเรือทั้ง 14 คนผ่านการฝึกมาอย่างดี และผู้นำฝูงร้อยโทชาวเทเลอร์ รู้จักหน้าน้ำนี้ดี เหมือนสนามหลังบ้านตัวเอง แต่หลังจากผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง เสียงในวิทยุของหอบังคับ ก็เริ่มแปลกประหลาด เทเลอร์พูดด้วยเสียงสั่น ผมไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน เข็มทิศของเราใช้ไม่ได้เลย ทั้ง5 ลำ หอบังคับตอบกลับทันที บินมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก แต่คำตอบที่ส่งกลับมาทำให้ทุกคนในห้องวิทยุขนลุก เราไม่รู้ว่าทิศตะวันตกอยู่ทางไหน ทุกอย่างที่เราเห็นดูแปลกไปหมด แม้แต่ทะเลก็ดูไม่เหมือนทะเล หลังจากนั้นความเงียบดังกึกก้อง เครื่องบิน5 ลำลูกเรือ 14 คน หายไปจากโลกใบนี้ ไม่มีซากเครื่องไม่มีศพ ไม่มีแม้แต่คราบน้ำมันบนผิวน้ำ ภายใน 20 นาที เครื่องบินค้นหารุ่นมาร์ติน มารีเนอร์ พร้อมลูกเรือ 13 คนออกบินไปช่วย 23 นาทีต่อมา เรือสินค้าใกล้เคียงรายงานเห็น ลูกไฟขนาดมหึมาระเบิดกลางอากาศ แล้วร่วงลงสู่ทะเล ทีมค้นหาออกตามหาทันที แต่ไม่พบเศษซากแม้แต่ชิ้นเดียว วันเดียว 27 ชีวิต 6 เครื่องบิน หายไปเหมือนถูกลบออกจากแผนที่ รายงานทางการของกองทัพเรือ สรุปคดีนี้ด้วยประโยคที่ขนลุก พวกเขาหายไป เหมือนพวกเขาบินไปดาวอังคาร ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unknown Flight แฟ้มลับที่โลกไม่อยากให้คุณรู้ วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปสู่พื้นที่ ที่ถูกขนานนามว่าสามเหลี่ยมมรณะ หรือที่โลกรู้จักในชื่อ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา พื้นที่ 500,000 ตารางไมล์ ในมหาสมุทรแอตแลนติก เชื่อมระหว่าง 3 จุด รัฐฟลอริดาหมู่เกาะเบอร์มิวดา และเปอร์โตริโก ที่เกลื่อนเรือมากกว่า 50 ลำ และเครื่องบินมากกว่า 20 ลำในรอบ 100 ปี ที่น่ากลัวที่สุด หลายคดีไม่เหลือแม้แต่ชิ้นส่วนเดียว เหมือนสามเหลี่ยมแห่งนี้กลืนทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ลงไปสู่ที่ที่ไม่มีใครเคยรู้ แต่จุดเริ่มต้นของตำนานย้อนกลับไปไกลกว่านั้นมาก ปี 1492 คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส นักเดินเรือผู้ค้นพบโลกใหม่ แล่นเรือผ่านพื้นที่นี้เป็นครั้งแรก ในบันทึกการเดินทางของเขา เขียนถึงสิ่งประหลาด 3 อย่าง ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต 1. เปลวไฟขนาดมหึมาตกลงสู่ทะเล 2. แสงลึกลับลอยอยู่บนผิวน้ำในยามค่ำคืน 3. เข็มทิศของเรือหมุนวนผิดปกติ จนลูกเรือต้องเดินเรือด้วยดวงดาวแทน นี่คือบันทึกแรกของมนุษยชาติ ที่กล่าวถึงความผิดปกติในพื้นที่นี้ แต่ในยุคนั้น การเดินเรือที่อันตรายเป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครให้ความสนใจบันทึกของโคลัมบัส จนกระทั่งปี 1872 เรือสินค้าชื่อแมรี่เซเลสถูกพบลอยเคว้งอยู่กลางมหาสมุทร ในเส้นทางที่ผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เรือยังอยู่ในสภาพดี ใบเรือยังกางอยู่ ของในเรือยังครบทุกอย่าง อาหารบนโต๊ะยังตั้งอยู่ แก้วกาแฟยังไม่หกเปื้อน ของเล่นเด็กยังกระจายอยู่บนพื้นห้อง แต่ลูกเรือทั้ง10 ชีวิต รวมทั้งกัปตันภรรยาของเขา และลูกสาววัย2 ขวบ หายไปทั้งหมด เรือชูชีพหายไป1 ลำ เหมือนพวกเขาตัดสินใจหนีจากเรือ ในเวลาฉุกเฉิน แต่หนีจากอะไร ในเรือไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีรอยเลือด ไม่มีน้ำเข้าเรือ ไม่มีสัญญาณของพายุ ไม่มีใครรู้พวกเขาหายไปไหน จนถึงทุกวันนี้ แต่คดีที่สั่นสะเทือนโลกที่สุด เกิดขึ้นในปี 1918 USS Cyclops เรือบรรทุกของกองทัพเรือสหรัฐ ขนาดมหึมายาว 542 ฟุต หรือเทียบเท่าตึก 50 ชั้นในแนวนอน บนเรือมีลูกเรือและผู้โดยสาร 306 คน และแร่แมงกานีสน้ำหนัก 10,000 ตัน ที่ใช้ผลิตเหล็กกล้าในสงครามโลกครั้งที่ 1 วันที่ 4 มีนาคม เรือออกเดินทางจากเกาะบาเบโส มุ่งหน้าไปยังเมืองบัลติมอร์ ในสหรัฐอเมริกา วิทยุครั้งสุดท้ายส่งข้อความสั้นๆ อากาศแจ่มใสทุกอย่างเรียบร้อย หลังจากนั้น เรือลำใหญ่ที่สุดในกองทัพเรือสหรัฐ หายไปจากเรดาร์ ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่มีคราบน้ำมันบนผิวน้ำ ไม่มีเศษซากแม้แต่ชิ้นเดียว 100 กว่าปีผ่านไป ไม่มีใครพบ USS Cyclops มันหายไปอย่างสมบูรณ์ จนถึงทุกวันนี้ เหตุการณ์นี้ยังเป็นการสูญเสีย ที่ไม่ใช่จากการรบ ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ของกองทัพเรือสหรัฐ
ประธานาธิบดีวูดโรวิลสันกล่าวประโยคที่กลายเป็นตำนานมีเพียงพระเจ้าและท้องทะเลเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือลำนั้นแต่นี่ยังไม่ใช่ที่สุด23 ปีต่อมาในสงครามโลกครั้งที่ 2เรือพี่น้องของไซคลอปอีก2 ลำที่สร้างจากแบบเดียวกันชื่อโปรเทอุสและเนเรอุสหายไปในเส้นทางเดียวกันบรรทุกสินค้าคล้ายกันและไม่เหลือร่องรอยเช่นเดียวกัน3 ลำจากตระกูลเดียวกันหายในจุดเดียวกันในระยะเวลาห่างกัน23 ปีนี่คือเรื่องบังเอิญหรือว่าสามเหลี่ยมแห่งนี้จดจำเหยื่อของมันแล้ว4 ปีต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ฟลาย 19ที่ทำให้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดากลายเป็นปริศนาระดับโลกหลังจากเรื่องของฟลาย 19นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเริ่มหันมาสนใจพื้นที่นี้อย่างจริงจังและพวกเขาก็พบสิ่งประหลาดหลายอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนทฤษฎีแรกที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือก๊าซมีเทนใต้ทะเลในพื้นที่นี้มีก๊าซมีเทนอัดแน่นในสภาพของแข็งเรียกว่ามีเทนไฮเดรตเมื่ออุณหภูมิใต้ทะเลเปลี่ยนแปลงก๊าซจะปะทุขึ้นสู่ผิวน้ำในปริมาณมหาศาลทำให้น้ำทะเลในจุดนั้นมีความหนาแน่นลดลงทันทีเรือที่แล่นผ่านบริเวณนั้นจะสูญเสียแรงลอยตัวทั้งหมดจมดิ่งลงสู่ก้นทะเลในเสี้ยววินาทีเร็วเกินกว่าที่ลูกเรือจะส่งสัญญาณ SOS และก๊าซที่ปะทุขึ้นไปในอากาศอาจทำให้เครื่องยนต์ของเครื่องบินดับกลางอากาศและจุดประกายกลายเป็นลูกไฟตกลงสู่ทะเลเหมือนที่เรือสินค้ารายงานในวันนั้นตอนที่เครื่องค้นหาของฝ่าย 19หายไปทฤษฎีที่ 2คือความผิดปกติทางแม่เหล็กโลกของเรามีขั้วเหนือ2 แบบขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์และขั้วเหนือทางแม่เหล็กในพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกขั้วทั้ง2 แบบชี้คนและทิศกันแต่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็น1 ใน 2 จุดบนโลกที่ขั้วเหนือทั้ง2 แบบอยู่ตรงกันพอดีทำให้เข็มทิศของเรือและเครื่องบินในพื้นที่นี้ชี้ผิดจากความเป็นจริงนี่อาจอธิบายคำพูดของเทเลอร์ในวันที่ฟลาย 19หายไปว่าทำไมเข็มทิศของเขาใช้ไม่ได้เลยทั้ง5 ลำทฤษฎีที่ 3น่าสนใจที่สุดคือหมอกไฟฟ้าหรืออิเล็กทรอนิกฟอกนี่คือหมอกพิเศษที่ก่อตัวขึ้นกระทันหันเหนือผิวน้ำมีประจุไฟฟ้าสถิตในตัวสูงมากเมื่อเรือหรือเครื่องบินเข้าไปในหมอกนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างจะหยุดทำงานทันทีวิทยุเข็มทิศ GPS ใช้งานไม่ได้นักบินคนหนึ่งชื่อบรูซเกอร์นอนเคยเจอหมอกแบบนี้ในปี 1970 และรอดชีวิตกลับมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเมื่อบินเข้าไปในหมอกเวลาบนนาฬิกาในเครื่องบินหยุดเดินไปประมาณ28 นาทีทั้งที่เขาบินตามปกตินี่คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์แต่นักทฤษฎีอีกกลุ่มกลับเชื่อในสิ่งที่น่าตกใจกว่าบางคนเชื่อว่าใต้สามเหลี่ยมแห่งนี้มีฐานทัพของมนุษย์ต่างดาวที่ใช้สนามแม่เหล็กพลังสูงจับเรือและเครื่องบินที่ผ่านเข้ามาเพื่อศึกษามนุษย์บางคนเชื่อว่ามีรอยแยกของการเวลาที่ทำให้ทุกสิ่งที่เข้าไปหายไปสู่มิติอื่นหรือเดินทางข้ามเวลาทฤษฎีนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเพราะเหตุการณ์ของบรูซเกอร์นอนที่เวลาในเครื่องบินหยุดเดินไป28 นาทีแต่ทฤษฎีที่น่าทึ่งที่สุดมาจากชาวเบอร์ลินนักวิจัยปริศนาผู้โด่งดังผู้เขียนหนังสือเบสเซลเลอร์ชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในปี 1974 เบอร์ลินเชื่อว่าใต้สามเหลี่ยมแห่งนี้คือซากของอารยธรรมที่หายไปจากโลกเมื่อ 11,000 ปีก่อนอารยธรรมที่ใช้พลังงานจากคริสตัลขนาดมหึมาที่สามารถจัดการแสงและสนามพลังได้อย่างอิสระแม้อารยธรรมนั้นจะถูกทำลายลงแต่คริสตัลพลังงานยังคงอยู่ใต้ทะเลและยังทำงานอยู่จนถึงทุกวันนี้มันคือต้นเหตุของความผิดปกติทั้งหมดในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอารยธรรมนั้นมีชื่อว่าแอตแลนติสจนถึงทุกวันนี้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดายังกลืนเรือและเครื่องบินอยู่ทุกปีหน่วยยามฝั่งของสหรัฐออกแถลงการณ์ว่าพื้นที่นี้ไม่อันตรายไปกว่าน่านน้ำอื่นๆของโลกแต่บริษัทประกันหลายแห่งก็ยังเพิ่มเบี้ยประกันสำหรับเรือที่จะแล่นผ่านพื้นที่นี้ความจริงเบื้องหลังสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอาจเป็นวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่ถูกขยายให้ใหญ่ผ่านสื่อหรืออาจเป็นบางอย่างที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจแต่สิ่งที่แน่นอนคือ27 ชีวิตของฝ่าย 19 306 ชีวิตของ USS Cyclops และอีกหลายร้อยชีวิตที่หายไป
ในผืนน้ำเดียวกัน ยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ และทุกครั้งที่เรือลำใหม่หายไปในพื้นที่นี้ตำนานของสามเหลี่ยมมรณะก็จะถูกเล่าต่ออีกครั้งแอตแลนติสคือคำตอบหรือเป็นเพียงตำนานอีกชั้นหนึ่งในคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปสู่อารยธรรมที่หายไปในเวลาเพียง1 วัน 1 คืนความจริงของแอตแลนติสอาจน่าทึ่งยิ่งกว่าตำนานที่คุณเคยได้ยินอย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ใน Unknown File TH